นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในรายการ Reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับเกี่ยวกับซีรีส์เรื่อง Boy Next World EP ที่ 10นะครับผมเป็นตอนจบเนาะแต่จริงๆเขาจะมีตอนพิเศษอีกตอนหนึ่งนะเป็น Final Episode แบบ complete นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นตอนจบที่อาจจะมีความค้างคาอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะจบตอนนี้กันก่อนแต่ไม่รู้จะจบแบบไหนนะเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนที่ตอนหลังจากซีรีส์จบแล้วนะครับผมแต่ EP นี้มันพูดถึงเรื่องการที่พอผู้การรู้ความจริงเนี่ยเขารู้สึกไม่โอเคแล้วเขารู้สึกว่าถูกโกหกมาตลอดทีเนี้ยมันจะเป็นยังไงเขาจะงอผู้การสำเร็จไหมต้องไปติดตามใน EP นี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทางมี My Why แล้วก็ทางไอชีอีที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ The Boy Next World ครับผม EP ที่ 10 ครับไปเลยผู้ฟังพี่ก่อนนะพี่เซอร์ผู้ถามอะไรหน่อยพี่เซอร์มาจากโลกคู่ขนานใช่ไหมไม่ตอบผู้สิใช่หรือไม่ใช่ตอบผู้ไม่ใช่เรื่องทั้งหมดทุกอย่างที่พี่บอกว่าเราเป็นแฟนกันพี่โกหกผู้ใช่ไหมพี่ขอโทษเดี๋ยวก่อนผู้ฟังพี่ก่อนนะไม่เอาเดี๋ยวก่อนฟังพี่อธิบายก่อนพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะตอนนี้พี่ฟื้นขึ้นมาฟังผู้ไม่อยากฟังอะไรจากปากพี่เซอร์แล้วปล่อยขอร้องละผู้ฟังพี่ก่อนนะปล่อยผู้ถ้าเรื่องที่พี่เซอร์บอกว่าพี่เซอร์หลักผู้
ไม่ใช่เรื่องโกหกปล่อยพูดเถอะนะครับพี่ขอโทษเวลาบรรจบกัน พี่เซอร์ตื่นได้แล้ว เช้าแล้วนะผู้คนหลอกลวง พี่ทำอย่างนี้กับพูดได้ไงอ่ะ พี่โกหกพูดทำไม เรื่องระหว่างเราสองคนอ่ะ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องหลอกลวงใช่ไหมที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้จักกัน ไม่สิ มีแต่ผู้ที่ไม่รู้จักพี่อ่ะแต่ที่พี่บอกว่าพี่รักผู้อ่ะทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องโกหกใช่ไหมพี่ทำแบบนี้ทำไมพี่มาหลอกผู้ทำไมพี่ตอบผู้มาสิพี่ทำอย่างนี้กับผู้ทำไมพี่ทำอย่างนี้กับผู้ได้ยังไงไม่ใช่แบบนั้นนะผู้ไม่ใช่แบบนั้นเราเลิกกันเถอะผู้เมื่อเป็นการโกหกแบบหลอกลวงเลยมันก็เข้าใจได้อะนะแต่พอเป็นการโกหกแบบโกหกเพื่อคิดว่าบอกเป็นแฟนกันมาก่อนเพื่อจะได้รักเธอเนี่ยบางทีมันก็ต้องนิดนึงเนาะเหมือนแกอุดมคติไปหน่อยว่าห้ามโกหกเด็ดขาดผู้ร้องไห้เหรอพี่ไปหาอะไรมาประคบให้ไหมตาแดงหมดแล้วไม่เอาอ่ะไม่ต้องผู้ไม่อยากคุยกับพี่เซอร์ยังไม่อยากเห็นหน้าพี่เซอร์ตอนนี้เป็นกูต่างหากที่ขี้ขาดไม่กล้าพูดจนถึงตอนนี้ผู้จะเกลียดกูก็ไม่แปลกเฮ้ยมึงอยากคิดงั้นดิวะผู้ไม่ได้เกลียดมึงหรอกกูว่าตอนนี้น้องแค่กำลังโกรธมึงอยู่อะแล้วกูต้องทำยังไงมึงว่าไอ้หมอนั่นไอ้เด็กจีนอะจะช่วยมึงได้ไหมวะกูว่าถ้าเป็นมันอะกูอาจจะยอมฟังก็ได้นะแต่กูไม่อยากโทรหามันอะมันดันพูดเรื่องไร้สาระอย่างอ่านความคิดได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้โกหกฮะมันอ่านความคิดได้จริงๆมันรู้เรื่องทั้งหมดของกูกับผู้มันไม่ได้โกหกเหมือนกูมึงไม่ต้องโทรเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นก็เพราะกูแล้วมึงจะไงต่อทุกอย่างทุกทางทุกวิธีที่กูทำได้วิมยังไงกูก็เสียน้องไปไม่ได้กูกลับไปเป็นคนเดิมที่ไม่มีน้องไม่ได้อีกแล้วไหน
ก็ต้องโทรหาจินก็ครั้งนั้นบอกว่าถูกวิธีไม่ใช่หรอแต่ไม่เห็นมีวิธีของจินเลยก็นี่ไงฉันเสนอการไม่รู้ก่อนเป็นอย่างนี้นี่เองปกติผมจะรู้ว่าใครจะเข้ามาใกล้ผมแต่พี่คงไม่เชื่อผมสินะผมคุยกับไอ้เซอร์มาแล้วพี่เซอร์เป็นไงบ้างครับเมื่อเช้าผมก็ไปเจอไอ้ผู้มาก็เลยรู้ว่ามันรู้ความจริงแล้วสภาพนี่ดูไม่ได้เลยมึงรู้เพราะว่าผู้บอกหรือว่ามึงรู้เพราะถึงพี่จะเห็นเพื่อนผมขี้งอแงขนาดนั้นนะแต่พี่รู้ปะว่าไอ้ผู้ไม่มีทางเอาเรื่องคนที่มันรักไปเล่าให้ดูแย่หรอกต่อให้มันจะโกรธให้ตายไงนะมันก็ไม่มีทางฟูมไฟให้ใครมาหาว่าพี่เซอร์โกหกมันหรอกถึงพี่เซอร์จะไม่ได้โกหกมันก็เถอะมึงรู้อะไรมาพี่เชื่อผมแล้วแหละครับกูถามว่ามึงรู้อะไรมากันแน่พี่รู้อะไรปะว่าผมไม่ได้เล่าเรื่องที่ผมได้ยินความคิดคนมานานมากแล้วนะทำไมพูดไปคนก็หาว่าบ้าบางคนก็หาว่าขี้โกหกเป็นไอ้พวกเรียกร้องความสนใจบ้างแหละพี่ลองคิดดูนะถ้าเกิดมีคนบอกพี่ว่าพี่ได้ยินเสียงความคิดคนพี่จะรู้สึกไงโดนล้วงความคิดเลยนะพี่ไม่มีใครโอเคหรอกคนพวกนั้นก็จะไม่ด่าผมก็หนีผมแต่ส่วนใหญ่จะหนีผมเลยไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังแล้วมึงมาเล่าให้กูฟังทำไมเพราะผมชอบพี่ไงผมเลยไม่อยากเอาเปรียบคนที่ผมชอบผมอยากบอกคนคนนั้นเขาจะได้มีโอกาสหนีแล้วทำไมกูต้องหนีมึงด้วยได้ยินเสียงความคิดเลยนะพี่โอเคเหรอไม่รู้ดิอาจจะมั้งเพราะว่าในหัวกูน่าจะด่าเก่ง แต่ปากกูก็ด่าเหมือนกันไงปากต้องกระจายมึงหัวเราะอะไรเนี่ยกูจริงจังอยู่นะเพราะแบบนี้แหละมั้งผมเลยไม่ได้ยินเสียงความคิดพี่แล้วยังไงนะมันแบบฟังได้ฟังไม่ได้ด้วยเหรอแบบเปิดปิดสวิตช์อะไรงี้ปะเพราะความคิดกับปากพี่มันตรงกันไงผมเลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องระแวงแล้วก็ไม่ต้องระวังพี่ด้วยเพราะพี่จะบอกสิ่งที่พี่รู้สึกให้ผมฟังแล้วก็เพราะผมชอบพี่ผมเลยไม่อยากแอบฟังพี่อีกแล้วแบบนั้นมั้งมันเลยทำให้เสียงพี่หายไปนะโยกเขาเลือกตัวเองเฉยพี่คิดไงกับผมโยกเขาเลือกตัวเองเฉยเลยชอบผมบ้างไหมผมโคตรชอบพี่เลยนี่มึงกลัวเหรอกลัวดิพี่การไม่ได้ยินมันน่ากลัวกว่าที่ผมคิดอีกเอาเป็นว่าต่อให้มึงจะอ่านใจกูได้นะกูก็ไม่หนีมึงหรอกและต่อให้มึงชอบกูก็ไม่หนีมึงเหมือนกันอะไรไม่ขอเลยนะพุ่งเข้ามาแบบนี้เลยนะแต่จริงพี่เขาก็ยื่นปากล้อแหละเขาก็ทำท่าแบบพอคิดดูแล้วไม่ได้เสียงพี่ก็หนีนะผมเห็นสีหน้าพี่ชัดเลยพี่โอเคใช่ไหมครับเป็นผู้จูบ
ไม่โอเคเล่นตัวหน่อยเร็วไม่รู้เว้ยแล้วมึงก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องถามเยอะนะกูก็อายเหมือนกันก็ผมไม่รู้นี่ว่าพี่คิดอะไรอยู่ผมก็ต้องถามเลยวันนี้ฝนตกผู้พกร่มไปด้วยนะปีที่แล้วคนวางร่มไว้คนรู้ครับ ขอบคุณแล้วก็เป็น post it อันเดิมก็คือคนที่ให้ร่มนั่นเองเป็นพี่เองมาตลอดเป็นพี่มาตลอดทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นพี่ด้วยเป็นพี่ที่โกหกผมเหนื่อยจริงๆผู้ทุกคนเขาเป็นห่วงมึงนะฟังเขาหน่อยดีไหมไม่มีเทพผู้พิทักษ์ไม่มีของนำโชคที่ผ่านมามันเป็นพี่ตลอดเลยใช่ไหมใช่ไหมที่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะเขามาวางของไว้ในห้องผู้พี่อาจจะพูดไม่เก่งผู้น่าจะรู้อยู่แล้วพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้จะเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูไหมพี่อาจจะอธิบายเป็นประโยคสวยๆไม่ได้เดี๋ยวพี่อาจจะทำให้ผู้โกรธพี่มากกว่าเดิม
พี่อยากบอกผู้มาตลอดเลยว่าพี่อาจจะเป็นแค่คนโกหกแต่สิ่งเดียวที่พี่ไม่เคยโกหกเลยคือพี่รักผู้รักมาตั้งแต่สมัยม.ปลายเมื่อ5 ปีที่แล้วก็นั่นใครครับเป็นพี่เองผู้ตั้งแต่นั้นมาพี่อยากดูแลผู้มาตลอดผู้มีมหาลัยที่อยากเข้าไหมอ่ะมีครับ ผู้อยากเข้ามหาลัยที่พ่อผู้เคยเรียนอ่ะเป็นพี่เองที่ตามผู้เข้ามาเรียนที่นี่เป็นพี่เองที่ตามมาอยู่คอนโดเดียวกับผู้งั้นกลับดีๆนะครับไม่ต้องห่วงพี่หรอกพี่ถึงบ้านแล้วเป็นพี่เองที่อยากเห็นหน้าผู้ในทุกๆวันเพื่อที่ได้มีแรงใช้ชีวิตต่อบนโลกใบนี้ผู้คงขยะแขยงพี่ที่พี่ทำตัวเหมือนในบ้าโรคจิตคนหนึ่งพี่ขอโทษนะจะพี่สาบานได้เลยนะผู้ว่าพี่ไม่เคยอยากได้อะไรจากผู้เลยอยากได้ผู้ไงแล้วไม่ใช่เพราะพี่ถูกรถชนวันนั้นตอนที่พี่กำลังจะตายสิ่งเดียวที่พี่เสียใจก็คือไม่ได้บอกรักผู้ทำไมพี่ถึงไม่มีโอกาสที่ได้รู้จักผู้เลยไม่มีโอกาสที่จะได้รู้จักกันเลยทำไมเราถึงไม่มีโอกาสได้รู้จักกันเลยผู้ผู้คือคนที่ทำให้พี่อยากมีชีวิตอยู่ต่อนะผู้คือชีวิตของพี่นะพี่ไม่ได้มาจากโลกคู่ขนานแต่พี่แค่รักผู้ไม่ต้องยกโทษให้พี่ก็ได้ทุกอย่างพี่ผิดเองพอแล้วพี่เซอร์ไม่ต้องพูดแล้วอะโปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผมจากคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใครคนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิมพี่สัญญาว่าพี่จะไม่มาให้ผู้เห็นหน้าอีกเอาเธอก็มาเล่นยาแรงอีกแล้วเธอไม่ผิดหรอกนะกลับมาหาผู้เถอะนะผู้ขอร้องพี่จะอย่าทิ้งผู้ไปไหนเลยได้ไหมแต่พี่ขอดูแลผู้ต่อไปได้ไหมครับช่วยคุยกัน
ดีๆแต่ต้นจนจบ มาหาพูได้ไหมตีหัวพูดสักหนึ่งทีหัวหายไปหมดเครื่องเลยจ้ะไม่อยู่เลยจ้ะแล้วคนนั้นก็คืออะไรทิ้งดอกไม้ทิ้งคลิปแล้วหายไปเลยก็ใช่ไหมล่ะก็คือทิ้งดอกไม้ทิ้งคลิปเพื่อจะงอเขาเผื่อเขาจะเอามาหาแต่ทำหายไปเลยคือมันไม่เปิดโอกาสให้เขาอ่านดูคลิปก่อนแล้วมาหาเลยแต่ละคนนะพี่เห็นพี่เซอร์ไหมครับบอกผมเพื่อนะโอ้ยนี่เขย่ากูไปนมกล่องเลยมึงนี่ไม่เคยมีใครเขาบอกน้องเลยไงฮะว่าอยากกลัวน้ำในตู้ปลาก็เวียนหัวเป็นนะเว้ยมันหาเลยวะเนี่ยนี่เซอร์อีกตัวนึงพี่เห็นพี่เซอร์เหรอล่าสุดพี่เจอมันหน้าห้องเรียนแต่เซอร์ไม่ได้เข้าเรียนนี่พี่เห็นมันรับสายใครไม่รู้แล้วก็วิ่งออกไปเลยอะไปไหนอะไปไหนวะอ๋อนึกออกแล้วมันบอกว่ามันเนี่ยจะกลับบ้านไปตกลงแต่งงานกับคู่บ้านของมันถ้าโลมพูดได้หาร10ความจำมันเป็นเลิศจริงๆหน่อยโลมเฮ้ยงั้นพี่ไปก่อนเจอกันไหมมันไม่ได้แคร์แฟนเพื่อนเขาเลยนู่นนี่นั่นไม่ได้สนใจหาอะไรเลยตัวละครตัวเนี้ยรู้ว่าเป็นแฟนเพื่อนก็ไม่ได้สนใจเลยว่าเขาทะเลาะกันอยู่หรือเปล่าจะช่วยอะไรได้บ้างไหมผู้เป็นไรปะเนี่ยเขาเป็นเพื่อนได้ทำไมวะเนี่ยพี่วิมพาผมไปบ้านพี่เซอร์หน่อยเดี๋ยวนี้เลยผมไม่แต่งคิดให้ดีๆนะแกก็รู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้างทั้งแกแล้วก็เด็กนั่นหลังจากเรียนจบแกต้องไปทำงานที่บริษัทฉันแล้วก็แต่งงานกับลูกแพรฉันวางอนาคตไว้ให้เธอคุณเก็บไว้ให้ตัวเองเหรอแล้วแม่บอยฮูพี่เซอร์นี่มันอะไรกันคะพี่เซอร์จะเลิกกับผู้หรอครับเปล่าแล้วพี่เซอร์มีความคิดว่าจะเลิกกับผู้ไหมไม่เลยงั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่เซอร์จะไม่เลิกรักผู้ไม่มีทางผู้งั้นพี่เซอร์ก็บอกแม่บอกคู่มั่นของพี่เลยว่าเราเป็นอะไรกันพี่พูดได้เหรอตอบครับคุณแม่คะเหมือนทุกอย่างที่มาสับสนปนเปมันพามาเพื่อเข้าใจฉากนี้ว่าต้องมาบอกแม่ว่าเราเป็นอะไรกันพี่กับผู้เราเป็นแฟนกันเรารักกันใช่ครับพี่เซอร์เรารักกันแกจะทำอะไรจะรักใครหรือจะเปล่าประกาศอะไรก็เรื่องของแกแต่หลังจากที่แกเรียนจบแล้วแกจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่ฉันเลือกเท่านั้นแต่คุณแม่รออีกแค่ไม่กี่เดือนรอไม่ได้หรือยังไงผู้หญิงเขาคงคิดนะว่าเดี๋ยวก็ได้เป็นเจ้าของทั้งชีวิตแล้วจนจะไปบังคับเขาอีกเหรอคุณแม่บ้าหรือเปล่าผมจะไม่วันทำตามคำสั่งคุณอีกต่อไปแล้วอยากจะทำร้ายผมหรืออยากจะทำอะไรกับผมก็เชิญเลยผมจะไม่มีวันนั่งเฉยๆมองคุณแตะต้องคนที่ผมรักอีกแต่แกเป็นลูกฉันแกเป็นสมบัติส่วนตัวของฉันผมไม่ใช่สมบัติของคุณใช่สิ
เป็นสมบัติของฉัน เป็นส่วนแบ่งที่เหลือ แกจำไม่ได้หรอ ผมเป็นคน ผมไม่ใช่สมบัติของคุณ แกเป็นสมบัติของฉัน แกไม่มีทางหนีฉันไปไหนพ้น ถ้าแกอยากจะไป แกก็ไปหาสมบัติมาแลก แกคิดเหรอว่าพ่อของแกจะยอมปล่อยตัวน้องแกมา พ่อแกเลือกแล้ว เขาเลือกที่จะทิ้งแกกับฉันจำใส่กระโหลกไว้ด้วย แกกับฉันเป็นคนที่ถูกทิ้ง ฉันไม่เหลือใครแล้ว ได้ยินไหมว่าฉันไม่เหลือใครแล้ว ทำตัวเองสุดๆเลยคุณแม่มันกินยาหน่อยนะคุณแม่คุณหาหมอด้วยคุณแม่คนหาหมอคุณแม่คิดว่าคุณแม่ปกติเอาน้องแกมาแลกตัวแกในสาระอีกแล้วอะแล้วฉันจะปล่อยตัวแกไป โอ้ย แม่ นี่คุณยังกล้าเรียกตัวเองว่าแม่อีกเหรอ ฉันไม่ใช่แม่แก ฉันเป็นเจ้าของแก สมบัติแลกสมบัติ แกเอาน้องแกมาทรมานกับฉันแทนแกสินี่ตำรวจมาจับคุณแม่เถอะหรือพาเข้าโรงพยาบาลทีปวดหัวจริงๆเอางั้นก็ได้ครับแม่ผมมาแทนที่พี่ของผมแล้วละมินดีใจแล้วครับที่แม่ยังจำชื่อผมได้แต่ในเมื่อแม่บอกว่าถ้าจะปล่อยสมบัติชิ้นนี้ไปก็ต้องเอาสมบัติชิ้นใหม่มาแทนที่ผมมาแทนที่พี่แล้วครับใช่ไหมครับพ่อเอาพ่อมาเคลียร์คนอย่างแม่เนี่ยประหลาดสุดละคุณไอศูนย์คุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไงออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะผมเอาลูกมาแลกคุณทำแบบนี้ได้ไงวะส่วนเป็นคนตัดสินใจเองใช่พี่ผมตัดสินใจเองผมคุยเรื่องนี้กับพ่อมาสักพักแล้วที่ผ่านมาขอบคุณนะพี่แต่ตอนเนี้ยผมทำเพื่อพี่บ้างแล้วโซนไม่ควรทำแบบนี้แกคิดว่าฉันจะยอมง่ายๆหรอฉันเคยบอกแล้วไงว่าคุณสองคนอย่ามาเหยียบที่นี่ออกไปคุณอยากให้ผมไปจริงๆเหรอแลกตัวผมกับพวกเขาได้ไหมล่ะคุณไปซะเถอะอยากเอาราเมศไปก็เชิญแต่ราเมนต้องอยู่สมบัติต้องแลกด้วยสมบัติคุณแม่เราแพ้หรอเดี๋ยวก่อนคุณมาคุยกับคู่มั่นใหม่ของคุณก่อนสิปล่อยพูดบ้าอะไรเนี่ยไปเถอะพี่ที่เหลือผมจัดการเองคุณอะมากับผมขอโทษนะลูกโอ๊ยปล่อยกูโอ๊ยใครก็ได้สนใจกูหน่อยเถอะมึงสลอบบ้าเลยมึงครูจะไปไหน
ผู้แค่จะไปซื้อน้ำให้พี่เซอร์เห็นพี่เซอร์อยากใช้ความคิด ไม่ได้จะหนีไปไหนแน่นะผู้อยู่นี้ได้ไหมพี่ขอโทษพี่เซอร์รู้ไหมพี่เซอร์มีความสุขได้นะพี่มีได้หรอพวกคือความสุขของพี่เซอร์ไหมใช่พวกคือความสุขของพี่งั้นพี่เซอร์จะมีความสุขตลอดไปเลยนะขอบคุณนะผู้คือความหมายในชีวิตพี่นะไปเริ่มโอ้ยฉันจะปวดหัวกับการดูเรื่องนี้นะอีพีนี้เอาจริงๆไปไหลไปลูกไหลยาวลูกไปจริงๆวันนั้นเคลียร์กันด้วยแบบนี้ก็จบแล้วนะไม่ต้องมานั่งแบบวิ่งหนีกันปวดหัวเหนื่อยไหมเดี๋ยวจะหาว่าไม่มาเลยหมายถึงเรื่องอะไรอ๋อเราเนี่ยนะเก่งทุกเรื่องแหละโอ้ทำไมทำได้อย่างนั้นล่ะคำตอบคือไม่ครับพี่เซอร์ดูแลผู้มาตั้งหลายปีคงเหนื่อยกว่าพี่ไม่ห้ามโกหกพี่ก็อยากดูแลผู้นี่แต่บางอย่างมันอาจจะมากเกินไปเวลาผู้ทำของหายพี่เป็นคนหามาคืนผู้ใช่ไหมผู้จะชอบกินขนมปังกับชาเขียวตอนเช้าแล้วก็ชอบลืมของไว้หลังกระเป๋ากางเกงเวลาที่ฝนตกเนี่ยผู้ก็ชอบลืมร่มพี่เคยโดนรถชนเพราะว่าพี่เห็นโจรงัดรถผู้นั่นรถผู้เหรอที่ว่าไอ้โจรมันกลับมาแก้แค้นนะผู้เป็นอะไรหรือเปล่าโกรธพี่เหรอไม่ได้โกรธผู้แค่ไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาพี่ทำเพื่อผู้ขนาดเนี้ยแล้วผู้ยังไปโกรธพี่อีกผู้ขอโทษนะผู้แค่เสียใจแล้วก็น้อยใจว่าทำไมพี่ไม่พูดกับผู้ตรงๆผู้ขอโทษนะที่รู้ตัวช้าพี่ต่างหากที่ไม่กล้าถ้าพี่ไม่โดนรถชนวันนั้นพี่ก็คงไม่เห็นอนาคตที่ต่างออกไปแต่ผู้สาบานได้นะว่าตอนนั้นแผลเป็นพี่เซอร์มันหายไปจริงๆผู้ไม่ได้คิดไปเองแล้วพี่เซอร์ก็ดูเป็นพี่เซอร์คนละคนพี่อาจจะไม่ได้มาจากโลกคู่ขนานแต่ถ้าพี่บอกว่าโลกคู่ขนานมีอยู่จริง
ผู้จะเชื่อพี่ไหมผู้ขอบใจนะ เรื่องอะไรครับ ก็ไอ้พวกชมรมนั่นไง ปากหนักไม่ยอมพูดเรื่องงบสักที นี่ถ้ากูไม่ได้มึงช่วยอ่านตัวเลขในหัวพวกมันนะ ป่านนี้กูก็คงปิดงบสมองไม่เสร็จสักทีอะผมดีใจนะครับที่ได้ช่วย มึงได้ยินไหมว่ากูคิดอะไรอยู่ ไม่ครับ แล้วมึงไม่ถามหน่อยหรอว่ากูคิดอะไรอยู่ แล้วพี่คิดอะไรอยู่ล่ะครับ กูชอบมึง เฮ้ยพูดเร็วไปหน่อยนึง อะไรนะครับ กูคิดว่ากูชอบมึงเป็นแฟนกับผมนะครับ พี่ชอบผมไหมจะพูดไปเลยว่ากูชอบมึงเนี่ยดีใจจังที่พี่เป็นคนปากตรงกับใจ พี่เซอร์มานี่เร็ว พี่เซอร์เคยบอกผู้ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะพี่เซอร์จะตอบผู้ก็นั่นใครครับประตูไม่ใช่ น้องผู้กันเรียกพี่เซอร์รัตพี่ได้ยินผมไหมถ้าได้ยินเนี่ยส่งสัญญาณต่างดาวกลับให้ผมทีเซอร์รัตคนที่รักผู้กันครับพี่เสียเวลาไปหลายปีแล้วผู้ต่อจากนี้พี่จะไม่เอาเสียสักทีทั้งทีเลยก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลใครส่งให้ใครผิดหรือเปล่าไม่ว่าพี่จะข้ามไปกี่โลกผู้ก็คือผู้กันคนเดียวที่พี่รักนะไม่ว่าพี่เซอร์คนไหนจะข้ามมาผู้ก็จะรักพี่เซอร์คนนี้แค่คนเดียวเชื่อพี่นะผู้เชื่อพี่เชื่อผู้ไหมแน่นอนอยู่แล้วcomplete
next world อีกโลกหนึ่งโอเคครับผมตอนจบ The Boy Next World นะครับผมจริงๆมันเหมือนจะมีอะไรอีกนิดนึงเนาะเขาน่าจะเก็บเอาไว้ใน Special EP ที่จะฉายตอนสิ้นเดือนนะครับผมเดี๋ยวต้องรอไปติดตามกันเดี๋ยวต้องไปดูกันวันนั้นพี่แฮมน่าจะไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดู Final EP ด้วยกันเป็น Special EP ด้วยกันนะครับในนี้ตอน Special EP อาจจะ react ไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องพูดกันทุกอย่างใน EP นี้เนาะเป็น EP จบถือว่าเป็นการจบแบบ Public ละกันโดยสมบูรณ์แบบที่ไม่ต้องแบบว่าไปดูในโรงหรือว่าไปดูในที่อื่นนะครับผมเพื่อจะเป็นตอนจบที่เป็นแบบเป็นส่วนเติมเต็มของตัวซีรีส์โอเคงั้นตัวซีรีส์ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง10 ตอนที่ผ่านมาทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับทุกคนมองว่ายังไงกับเรื่องนี้แล้วก็ชอบไม่ชอบจริงๆในพาร์ทของตัวละคร2ตัวละครอย่างเซอรัสแล้วก็ผู้กันพี่แฮมโอเคมากๆเลยนะพี่แฮมชอบในพาร์ทของเขาในความรักของเขาที่มีต่อกันแล้วกันนะครับความน่ารักของตัวละครด้วยรู้สึกว่าเสน่ห์ของบอสโนอึนก็แบบว่าเหมือนบอสโนอึนเล่นเก่งขึ้นอย่างนี้ดีกว่ารู้สึกว่าพอเป็นพาร์ทที่เป็นดราม่าหรือพาร์ทที่ใส่อารมณ์บางอย่างเขาเล่นได้ดีมากๆแล้วก็มันก็มีส่วนที่มันเสริมกันแต่ถามว่ามันพัฒนาต่อได้อีกไหมยังพัฒนาต่อไปได้อีกนะความรู้สึกคือพอได้บทบางทีมันอาจจะเป็นบทที่มันมีความท้าทายในบางเรื่องเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ทำให้พวกเขาเก่งขึ้นในจุดๆนั้นแต่บางเรื่องมันก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าพวกเขาทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยงั้นแต่คิดว่ามันต้องให้ลองอีกหลายๆบทรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบไปได้อีกนะครับผมด้วยสกิลการแสดงของเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยเคมีของเขาทั้ง2 คนเนี่ยมันพาเรื่องไปได้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราอินไปกับความรู้สึกของตัวละครมากที่มันรักคนตรงหน้ามากๆถามว่ามันรักจนแบบไหนอันนี้มันเป็นสไตล์ของต้องเข้าใจก่อนบางคนแบบว่ามันมีคนหลายคนมาคอมเมนต์เนาะต้องเข้าใจก่อนว่าสไตล์ของมีไมวายเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วถ้าใครดูซีรีส์ของมีไมวายมาจะเข้าใจโทนหรือไวฟ์ของมีไมวายประมาณนึงว่าในมุมของความรักเนี่ยสไตล์ของเมย์ไวเขาจะค่อนข้างจะเทิดทูนความรักมากๆในการเล่าเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าความรักมันแบบเป็นเรื่องแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเป็นของที่แบบว่ามันแบบมันต้องเทิดทูนมันเป็นเหมือนเป็นความรักที่แบบเรารักกันมากเรารักจนปานจะกลืนกินเรารักจนแบบเราไม่สามารถจะพรากจากกันได้อีกมันเป็นความรักที่แบบโคตรจะแบบผูกติดกันมากๆอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่คุ้นเคยหาดูซีรีส์วายเรื่องอื่นมาอันนี้เป็นเสน่ห์ของตัวของมีไมวายที่เขาทำมาตลอดนะซึ่งมันก็จะมีคนที่ชอบแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบเป็นเรื่องราวที่เขาใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้อยู่แล้วซึ่งตัวนี้พี่แฮมไม่ติดเลยไม่รู้สึกว่าโอเคมากๆแต่ถ้าจะติดจริงๆพี่แฮมรู้สึกว่าบทเรื่องเนี้ยมันมีปัญหาเราต้องวิจารณ์กันตรงๆนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วบทเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีปัญหากว่าเรื่องอื่นรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างเข้าใจได้แต่เรื่องเนี้ยมันมีการเล่าที่ซับซ้อนในเรื่องของเรื่องของเส้นเวลาและเรื่องของแบบว่ามิติคู่ขนานแหละอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วแต่สุดท้ายมันถูกชูมาแบบนั้นเนาะแต่สุดท้ายกลายเป็นว่ามิติคู่ขนานนะมันเป็นแค่กิมมิกมันเป็นแค่จุดในการเล่าเรื่องมันเป็นแค่กรอบความคิดเฉยๆเป็นแค่แบ็กกราวด์ตัวละครว่ามันมีโลกคู่ขนานอยู่นะมันทำให้ตัวละครพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตัวละครได้ไปเห็นโลกคู่ขนานนะเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันสูญเสียอะไรไปหรือเปล่าฉันต้องรีบกลับมารักคนที่ฉันรู้สึกดีด้วยแล้วฉันต้องรีบกลับมาหาเขาแล้วฉันก็เอาเรื่องนี้มาโกหกเขาว่าฉันเห็นในความฝันแหละแต่ฉันมาโกหกเขาว่านี่แหละฉันมาจากโลกคู่ขนานนะเพราะว่าในโลกคู่ขนานฉันเห็นเขากับฉันรักกันดีเหลือเกินเพราะฉะนั้นฉันจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วฉันต้องรักเขาให้ได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามากระตุ้นให้ตัวละครตั้งต้นว่าฉันอยากจะมารู้จักตัวของผู้กันให้มากขึ้นเซอรัสก็เลยพยายามจะเข้าหาผู้กันแม้จะโกหกก็ตามเพราะฉะนั้นกิมมิคของการเล่าเรื่องของคู่ขนานมันมีอยู่แค่นั้นเลยแล้วมันก็มีแค่จังหวะหนึ่งเองที่ตอนที่อีกคนนึงมาเข้าร่างเขาซึ่งมันทำให้เกิดความรู้สึกของการที่ตัวละครมันแบบเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่คนที่ฉันเคยรู้จักแล้วฉันจะรักเขาอีกไหมเขาจากไปในวันที่ฉันยังไม่ได้บอกรักเขาเลยมันก็มาเพื่อเป็นกิมมิคแบบนั้นโดยที่มันไม่ใช่แบบเล่นกับการที่เราอยู่ใน2มิติจริงๆเราไม่รักกับคนอีกมิตินึงแล้วถ้าคนอีกมิตินึงแล้วเขาถึงวันที่เขาต้องกลับไปเขาจะเป็นยังไงคือเขาไม่เล่นแบบนั้นพอไม่เล่นแบบนั้นมันก็ผิดกว่าที่พี่เข้าใจประมาณนึงตั้งแต่แรกเนาะเพราะมันเป็นพอไม่ใช่แบบนั้นเหมือนกันว่าการเป็นมิติคู่ขนานเป็นแค่เหมือนความฝันที่เรามองเห็นภาพความเป็นจริงอีกแบบหนึ่งทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นจริงที่มันดีกว่าแล้วก็อยากจะกลับมาเพื่อทำอะไรบางอย่างหรือเป็นโอกาสสักครั้งนึงให้เราได้รู้จักคนตรงหน้ามากขึ้นแล้วว่าเขาต้องการเอามาใช้แบบแค่นั้นนะผมซึ่งก็เสียดายนิดนึงมันเหมือนกับว่าเราเปิดมาด้วยความเป็นโลกคู่ขนานแล้วหรือมิติคู่ขนานแล้วแต่มันถูกเอามาใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งแทนมันใช้ในการเล่าเพื่อเป็นแรงกระตุ้นแทนตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคมันก็เอามาใช้น้อยไปหน่อยขณะเดียวกันสิ่งที่มันถูกชูเด่นขึ้นมาเนี่ยมันคือการเป็นเรื่องของครอบครัวของตัวละครอย่างเซอรัสนะคะคุณแม่เป็นคุณแม่ประสาทแดดแล้วครับพวกนี้คุณแม่ที่ไม่ได้ไปหาหมอ
เป็นโรคแหละเป็นโรคแน่ๆแบบแน่ๆเลยเห็นจากสภาพคุณแม่ตอนนี้คือโรคชัวร์ๆแต่แค่คุณแม่ยังไม่ได้ไปหาหมอเท่านั้นเองไม่ได้ขาดการรักษาหรืออะไรก็ว่าไปซึ่งมันแบบมองลูกเป็นสมบัติอะโกรธพ่อแล้วลงที่ลูกแล้วก็มองว่าลูกเป็นสมบัติของฉันเป็นเจ้าของทรัพย์สินตรงนี้ถ้าจะไปเธอก็ต้องแลกด้วยสมบัติโคตรจะไม่ชอบบทนี้เลยอะความรู้สึกของเราคืออย่างนี้นะถ้าบทมันถูกเขียนขึ้นมาเป็นนิยายอยู่แล้วเราไม่ติดนะไม่ใช่ทำตามนิยายเนาะว่านิยายมันถูกเขียนมาแบบนั้นแต่เราแค่รู้สึกว่าการเอานิยายมาเป็นเหมือน original screenplay ที่เอาถูกดึงมาทางดุ้นโดยที่ไม่ได้ปรับให้มันเหมาะกับยุคสมัยเลยอะเราว่ามันก็นิดนึงอะเพราะว่าตรงนิดนึงของเราคืออะไรมันคือการที่ว่ามันไม่ควรจะมีบทประมาณนี้อะในซีรีส์ที่มาในโทนแบบนี้ถามว่ามันมีบทที่เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบนี้ไหมที่มีสร้างปมด้อยให้ลูกมันมีแต่รู้สึกว่าการมาในลีลาที่คุณแม่เป็นแบบเป็นโรคจิตประมาณหนึ่งในสังคมที่ค่อนข้างจะเป็นโซเชียลไลซ์ที่มันมีเน็ตเวิร์กิ่งเต็มไปหมดแล้วอ่ะมันไม่น่าจะมีปัญหาแบบนี้โดยที่แบบดูหนับนิ่งเฉยแบบนี้ได้อ่ะเข้าใจที่พี่แฮมพูดป่ะคือมันแบบคือถ้าปัญหาแบบนี้มันเกิดในยุคที่เหมือนกับว่าการติดต่อสื่อสารหรือการคอนเนคเต็ดมันยากกว่านี้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจได้นะที่คนนึงจะไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือใครได้เลยเพราะมันต้องอยู่แต่ในบ้านมันอยู่แต่ในที่ที่ถูกควบคุมมันเหมือนถูกล่ามโซ่ไว้เราอาจจะเคยเห็นคดีความที่เหมือนกับพ่อล่ามโซ่ลูกไว้พ่อห้ามลูกออกไปเจอใครเลยพ่อขังลูกเอาไว้ในห้องมันคือแบบนั้นมันคือคนที่เป็นโรคแบบนั้นแต่แค่รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องถ่ายทอดความเป็นโรคของคนแบบนั้นน่ะในซีรีส์วายไหมอันนี้ก็ต้องตั้งคำถามนิดนึงแล้วว่าทุกคนเห็นว่ายังไงถ้านิยายมันเป็นแบบนั้นมาเราควรต้อง adaptive มันไหมเราควรจะเป็นต้องเล่าเรื่องของคุณแม่ไหมเพื่อเป็นประเด็นสำคัญถามว่าสำหรับพี่แฮมนะมองว่ามันจะสำคัญแค่ตรงเดียวเลยคือแค่เพราะเป็นแบบนี้ทำให้ตัวของเซอรัสเป็นคนขี้ขลาดประมาณนึงเหมือนกันในการที่จะบอกไปว่าฉันรู้สึกยังไงหรือไม่กล้าบอกความจริงหรือเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันไม่สมควรได้รับความรักฉันก็เลยไม่เคยเปิดทำความรู้จักกับตัวของผู้กันที่ผ่านมาก็เลยเป็นคนที่แอบชอบและเก็บมาตลอดถ้ามันจะมีเหตุผลก็แค่นี้แหละส่วนเรื่องของการแย่งลูกกันไปแย่งลูกกันมาและถูกบังคับอ่ะมันแทบไม่ส่งผลอะไรต่อเส้นเรื่องหลักเลยมันไม่ได้พูดถึงว่าชีวิตตัวละครจะต้องแบบถูกดึงรั้งไปจริงๆชีวิตตัวละครกำลังถูกตามล่าแม่จะไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้เธอจะต้องตายแน่เลยลูกแฟนอย่างตัวของแฟนของเซอรัสอย่างผู้กันจะต้องถูกทำร้ายคือมันไม่ได้ไปถึงเลเวลนั้นน่ะแต่มันแค่เล่าเฉยๆว่ามีโอกาสนะว่าจะเป็นไปได้มันทำให้จริงๆแล้วอะระหว่างเล่ากับไม่เล่าอะไม่ต้องเล่าก็ได้หนูทุกออกไหมถึงถ้ามันจะเล่าไปว่าอ๋อเนี่ยพี่เซอรัสมีแบบนี้ขึ้นมากลัวคุณแม่มากๆเลยมันถูกปูมันจะยิ่งใหญ่มากๆเลยว่าคุณแม่น่ากลัวมากแต่สุดท้ายแล้วคุณแม่ถูกเอามาใช้ในพาร์ทของความที่แบบแค่ให้คุณแม่ดูประสาทแดกอะโดยที่มันไม่ถูกเอามาใช้กับตัวละครหรือความรู้สึกของตัวละครเลยคือมันเล่าหรือไม่เล่ารู้สึกว่ามันไม่ได้มีน้ำหนักขนาดนั้นรู้สึกว่าถ้าถูกวิจารณ์ซีรีส์ตัวนี้แบบวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาแล้วว่าโหมีคนบอกเรื่องพล็อตโฮลหรือมีคนด่าประเด็นนี้แล้วว่าเยอะแน่ๆสำหรับพี่แฮมคิดนะเพราะรู้สึกว่าการเอาตัวละครอะไรขึ้นมาดึงเข้ามาในเรื่องแล้วจ้องชูประเด็นนั้นน่ะมันต้องมีความอิมแพคประมาณหนึ่งอะแต่สุดท้ายแล้วมันกับอิมแพคกับเรื่องโกหกซะมากกว่าว่าตัวละครโกหกระดับไม่ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกันของการเล่าแบบนี้ว่าถามว่าคนเกลียดการโกหกมีไหมมีคนรับไม่ได้การโกหกมีไหมมีแต่มันทำให้ตัวละครผู้กันดูตลกไปนิดนึงตรงที่ว่าผู้กันเป็นคนที่เหมือนจะเป็นคนที่รับฟังนะไม่ใช่ไม่รับฟังแต่การที่อยู่ดีผู้กันน่ะเจอทุกอย่างที่ผ่านมารู้สึกชอบพี่เซอรัสมากๆเลยจนมารู้ความจริงแค่ว่าพี่เซอรัสอะโกหกอะมันเหมือนกับทุกอย่างมันถูกตัดสินใจได้เร็วมากๆเลยว่าตัวเองถูกหลอกอะโดยที่ไม่ตั้งคำถามกับความรู้สึกของตัวเองหรอกว่าที่ผ่านมามันคือการถูกหลอกจริงหรือเปล่ามันเหมือนแบบเป็นการใส่ใจของผู้กันที่เร็วจนเกินไปจนมันผิดวิสัยของตัวละครตัวนี้แล้วกันคือตัวละครที่เรารักที่เราดูแลมาตลอด9 EP อ่ะมันไม่ใช่ผู้กันที่คิดแบบนี้อ่ะแต่เคยผู้กันมันคิดแบบนี้เพื่อสุดท้ายกลายเป็นว่าให้เขามาตามง้อแล้วก็นำมาไปสู่การเปิดคลิปให้ดอกไม้แล้วก็สุดท้ายมานำไปสู่การวิ่งไปตามเขาที่บ้านเพื่อจะไปเจอคุณแม่มันเหมือนเรื่องมันมีปลายทางอยู่แล้วว่าฉันน่ะอยากให้ไปเจอคุณแม่แต่ฉันจะให้ตัวละครมาเจอคุณแม่ยังไงนะจะให้ตัวของเซอรัสพาผู้กันไปเจอคุณแม่หรอก็ไม่ใช่
ก็ให้เป็นเหตุบังเอิญละกันที่มันได้เจอกันจากการที่ว่าตัวของผู้กันต้องวิ่งมาตามหาเซอรัสจากการที่ฉันจะไม่ปล่อยตัวเซอรัสออกไปเซอรัสก็เร็วเชียคือฝาดดอกไม้อะไรที่ก็จะหายไปแบบทุกอย่างเก็บของเข้าบ้านหมดเก็บของเอาจากบ้านหมดคือมันก็นิดนึงอ่ะความรู้สึกคือแบบมันไม่ใช่นิสัยเซอรัสที่จะแพ้อะที่จะแบบต้องมันก็ต้องเป็นคนที่ต้องไม่ยอมแพ้อยู่แล้วถูกปะการส่งดอกไม้มามันคือการงอรูปแบบหนึ่งแล้วมันคือการที่รอคำตอบอะว่าคนที่เราส่งไปเขาจะยังไงแต่นี่คืออะไรหนีคำตอบคือแบบมันทำให้ตัวของเซอรัสมี2บุคลิกคือบุคลิกที่บอกฉันจะสู้เพื่อความรักกับอีกบุคลิกนึงคือบุคลิกของความกลัวที่ฉันจะเป็นคนไม่สำเร็จจากการที่เป็นปมด้อยจากแม่เขาที่สร้างมาและปมนั้นก็ถูกคลายแบบยังไม่ได้ถูกคลายด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าถูกเอารามินมาแทนตัวของราเมศด้วยความประสาทแดกของพ่ออีกคนหนึ่งเหมือนกันที่ปกป้องลูกอะไรไม่ได้เลยแต่ก็เอารามินมาคือโอเคอาจจะถูกปูมาว่าคุณแม่โหดมากๆทำได้ทุกอย่างจริงๆในโลกนี้มันน่ากลัวมากอิทธิพลเยอะมากๆจนคุณพ่อก็เองก็กลัวแต่ความรู้สึกคือแบบมันกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันกับคุณแม่คนหนึ่งอ่ะเขาทำกับลูกโดยมองว่าลูกเป็นสมบัติอ่ะถ้ามันจะน่ากลัวได้ขนาดนั้นนะคุณพ่อควรต้องทำอะไรบ้างอ่ะคือมันต้องแลกด้วยคนแลกคนอ่ะเนาะจะบอกคุณพ่อขี้ขลาดก็ใช่เรื่องแต่อยู่ดีคุณพ่อบอกว่าอ๋อรามินเขาเห็นด้วยคือคุณพ่อก็ควรต้องแยงลูกเลยว่ารามินไม่ควรเห็นด้วยแบบนี้ลูกคือมันไม่ควรจะสมบัติแย่งสมบัติอ่ะมันคือคำที่แบบทุกคนควรจะหนีแม่ไปแล้วควรจะอยู่คนเดียวถูกต้องแล้วคือเราไม่รู้เหตุผลของรามินนะว่าเขาคิดยังไงนะแต่คือเหตุผลมันเหมือนกับว่าผมทำแทนพี่แล้วกันเพราะจริงๆคนเป็นผมแบบพี่รับแทนผมมามากแล้วผมควรจะรับแทนพี่บ้างแต่คือมันแบบมันโคตรจะท็อกซิกอ่ะมันหนีความท็อกซิกกับมาหาความท็อกซิกโดยที่แบบคือถ้าเป็นราเมศผมแบบฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันไงแต่คือราเมศนี่คือโอเครามินมาแทนแล้วฉันจะมีความสุขกับแฟนฉันแล้วคือมันแบบคือตัวละครมันคิดแค่สเต็ปเดียวแบบนี้หรอคือมันก็มีคำถามเหมือนกันนะว่าใช่หรอมันควรจะลึกกว่านี้ไหมมันควรจะมีความซับซ้อนของความรู้สึกมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันดูลงตัวง่ายไปนิดนึงตัวนี้ก็อีกนิดนึงที่เพราะมันเนี่ยแหละมันทำให้เราตั้งคำถามเพราะมันเหตุผลจากการปูบทละครแม่ที่แบบใหญ่มาแล้วก็เป็นคุณแม่ประสาทแดกมาจนมันหาทางลงแล้วมันหาทางลงของคุณแม่ไม่ลงไงเพราะมันปูคุณแม่ไว้แบบมันอาจจะมีความไม่มีเหตุผลเยอะพอสมควรเหมือนกันในตัวละครคุณแม่อะไรเงี้ยพอมันจะเอาลงไม่ขนาดตัวละครอย่างแบบแฟนที่เป็นคู่มั่นเนี่ยยังมีความเลยว่าคุณแม่ประสาทแดกไปหรือเปล่าคะหนูเริ่มไม่เข้าใจแล้วหนูเริ่มรู้สึกว่าผิดปกติแล้วมันยังเข้าใจปะแต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันจะขนาดนี้แล้วอะตัวละครคุณแม่มันใหญ่เกินหรือเปล่ากับซีรีส์ตัวนี้อะไรเงี้ยมันควรจะมีไหมกับบทแบบนี้อะไรเงี้ยมันแบบรู้สึกว่าการทำบทมันเหมือนขาดการมันไม่ควรทำมาทั้งดุ้นน่ะมันควรถูกปรับแก้ไขในสิ่งที่เคยเป็นจุดอ่อนของบทหรือในตัวนิยายบ้างอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าถ้าให้เป็นนิยายให้เป็นแบบนี้รู้สึกว่ามันก็ไม่โอเคนะรู้สึกว่าเป็นนิยายที่แบบหรอมันเป็นอย่างนี้จริงหรอมันเหมือนโดนยัดเยียดอะไรบางอย่างเข้ามาให้เป็นแบบนี้สำหรับเราสูถ้าอ่านนิยายแล้วเจอแบบนี้รู้สึกว่าเราคงจะกับนิยายตัวนี้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าถ้าถูกเอามาใช้เป็นซีรีส์อ่ะมันควรถูกพัฒนาอะไรบางอย่างหรือปรับอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าไปเล่นในเรื่องของคู่ขนานมากขึ้นอาจจะดีกว่าเอาประเด็นของคุณแม่มาเล่นไปเล่นของโลกคู่ขนานมากขึ้นเรื่องของการจากกันมากขึ้นมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่านี่รู้สึกว่ามันเป็นความ question ของพี่แฮมแล้วกันกับการทำบทแบบนี้นะแต่ทีนี้ถามว่าพอโดยรวมทั้งหมดแล้วมันเป็นยังไงรู้สึกว่าพอสุดท้ายแล้วบทมันมีความสเปะสปะในบางจุดแบบเนี้ยมันทำให้ตัวละครมันถูก drive ด้วยแค่ความรักของตัวละครที่มันมีต่อกันน่ะแล้วก็นำพามาสู่จุดนี้แม้ตอนสุดท้ายมันจะมีความแบบทิ้งกันบ้างบางจังหวะเนาะแล้วสุดท้ายตัวละครก็กลับมาเจอกันใหม่แล้วก็รักกันสุดๆรักกันแบบที่เราบอกเขาเป็นสไตล์ของเมย์ไว้คือแบบโหมันแบบแทบจะเป็นเทิดทูนมากๆว่าเธอคือคนรักที่ฉันจะไม่จากเธอไปอีกฉันจะอยู่กับเธอไปตลอดกาลอะไรเงี้ยคือมันเป็นฟีลแบบนั้นซึ่งก็ต้องถือว่าตัวละครหรือนักแสดงก็เอาอยู่แหละในความเป็นพาร์ทความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกว่าอย่างน้อยมันไปต่อความสัมพันธ์ได้แต่ในพาร์ทขององค์รวมหรือองค์ประกอบรู้สึกว่ามันแบบมันเหมือนคิดที่แบบแบนไปนิดนึงแล้วกันเหมือนบทมันมีอยู่แค่เนี้ยแต่มันถูกขยายออกไปแล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นประมาณนั้นก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันมีความแบบเป็นซีรีส์ของมีไว้ที่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันมีความอื่นหรือน้อยๆกับบทนิดนึงแล้วกันประมาณนี้โอเคทีนี้พอพาร์ทความรักของ2คนผู้กันก็อาจจะเป็นเด็กเนาะคิดอะไรก็คิดเร็วอยากจะหยุดคุยก็หยุดเร็วอยากจะแบบว่า
ทุกอย่างบางทีมันเข้าข้างตัวเองจนมันลืมคิดว่าอีกคนหนึ่งคิดยังไงแต่สุดท้ายก็ได้กลับมาเข้าใจกันแล้วก็รู้ว่าอีกคนหนึ่งเขารักตัวเองมากแค่ไหนอดีตที่ผ่านมา5 ปีแอบทำทุกอย่างขนาดไหนแค่ไม่เคยแสดงตัวเฉยๆที่เธอบอกว่าเธอโชคดีมาตลอดมันคือฉันที่ทำให้เธอโชคดีแต่พอวันที่ฉันเข้าโรงพยาบาลและป่วยอยู่โรงพยาบาลแล้วฉันหายไปเธอก็เลยโชคร้ายไงเรื่องมันเชื่อกับไป EP 1นะคะเห็นไหมวันที่ผู้กันโชคร้ายวันแรกนั่นคือวันที่เซอรัสอยู่ในโรงพยาบาลก็เลยไม่มีใครมาดูแลสิ่งต่างๆที่ตัวของผู้กันทำผิดพลาดก็เลยกลายเป็นโชคไม่ดีขึ้นมาทันทีมันก็เราว่าตรงนี้อย่างเงี้ยเรื่องมันเล่าน่ารักดีนะว่าถ้าใครจับประเด็นด้วยว่าเนี่ยเห็นไหมวันแรกที่เขาโชคร้ายมันคือเกิดจากแบบนี้เพราะว่าไม่มีคนโชคดีคอยอยู่ข้างๆเขามันจะโคตรโรแมนติกเลยซึ่งตรงนี้รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่แบบตัวของซีรีส์ทำได้ดีรู้สึกว่าตรงนี้มันควรถูกชูขึ้นมามากขึ้นถูกดึงขึ้นมามากขึ้นที่แบบไม่ใช่เป็นในบทแบบอย่างเงี้ยที่คุณแม่ต้องเอาลูกมาเป็นสมบัติรู้สึกว่ามันแบบนิดหนึ่งแล้วสุดท้ายนะมันเถียงกันเรื่องนี้นะมันจบโดยที่แบบว่ามันไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงแล้วมันก็จบโดยที่แบบว่าแล้วคุยกันเรื่องคุณแม่มาตั้งหลายตอนเพื่ออะไรมันดูแบบไม่มีเหตุผลของปลายทางนิดนึงแล้วกันในมุมของพี่แฮมนะโอเคก็ประมาณนี้ครับกับตอนจบนะครับผมรู้สึกว่าอย่างน้อยตอนจบก็มีฉากเลิฟซีนให้เราดูนิดนึงแล้วกันให้มันกระชุ่มกระชวยใจก็คิดว่าตอนสเปเชียล EP น่าจะได้เห็นอะไรอีกเยอะกับเรื่องของ2ตัวละครนี้นะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือคู่ของจินนะฮะกับวิมนะครับผมจินกับวิมเนี่ยก็คือน่ารักคือชอบในคอนเซปต์ที่เขาอ่าน ความคิดได้เข้าใจเขาเลยว่าคนอ่านความคิดได้มันไม่ควรจะบอกคนอื่นบอกไม่ได้หรอกคนอื่นจะบ้าว่าบ้าไม่พอนะคนอื่นจะหนีเราด้วยไม่มีมาทำเป็นเพื่อนใครได้เลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาอ่านพี่วิมไม่ได้เพราะว่าพี่วิมคือคนที่ปากตรงกับใจแล้วก็เป็นคนที่เขาจะรักมันก็เลยเข้าใจได้ในคอนเซปต์ว่ายังอ่านคนอื่นได้อยู่แต่ก็ยังอ่านให้คนที่ตัวเองรักไม่ได้นะครับผมมันก็เลยรู้สึกว่าแต่ตรงนั้นแหละมันคือสิ่งที่พิสูจน์จากการที่ว่าตัวเซอรัสไปบอกวิมว่าเขาอ่านความคิดได้จริงๆมันทำให้วิมมาเบาลงมาแล้วก็รู้สึกว่าเชื่อในตัวของจินมากขึ้นแล้วก็เปิดใจมากขึ้นแล้วก็ทั้ง2คนมันรักกันมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็มาเป็นแฟนกันเนาะมีความแบบก็อ่านใจสิอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านใจไม่ได้ไงก็เลยต้องแบบถามว่าตกลงเธอรู้สึกกับฉันยังไงประมาณแบบนั้นเขาทำให้ตัวละคร2คนนี้ก็รักกันน่ารักแต่คิดว่าเดี๋ยวฮอสเปเชียล EP 2คนนี้จะมีบทมากขึ้นไปอีกนะครับผมโอเคส่วนคนที่ตลกที่สุดหรือคนที่ไม่ได้ตลกแล้วกันคนที่น่ารำคาญที่สุดคือโรมนะฮะเพื่อนของเจ้าตัวเซอรัสเนี่ยก็คือเพื่อนเป็นแฟนเพื่อนแต่ไปช่วยอะไรไม่ได้เลยกลับไปพูดอะไรที่มันแบบโอ้โหประหลาดพลอยๆอีกให้เขาคิดมากอีกคือแบบใช่เพื่อนจริงหรือเปล่าวะงงวะเคยสนใจเพื่อนจริงๆบ้างไหมในเพื่อนคนเนี้ยแต่จริงๆว่าก็อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนในธรรมชาติของคนมันจะมีเพื่อนแบบนี้สักคนหนึ่งแหละในชีวิตโอเคก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องใหม่จากทางมิเมวายแล้วก็เล่นโดยบอสโนอื่นซึ่งเราคิดถึงเขาเนาะตั้งแต่บรรยากาศรักในสุดก็กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในบทนี้ก็ถือว่าแฮปปี้มากๆได้ดูการแสดงของ2คนเนาะก็คิดว่าน่าจะต่อยอดไปอีกหลายเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตนะครับผมก็หวังว่าจะให้การซัพพอร์ตกันเยอะๆนะครับผมตัวพี่แฮมเองก็ติดตามเช่นกันกับความเป็นบอสโนอื่นน้อง2คนน่ารักมากเจอตัวทุกครั้งก็คือน้องแบบมีความแบบน่ารักเป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเด็กดีที่อยากให้ทุกคนสนับสนุนต่อไปนะครับกับบอสกับโนอึมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้ The Boy Next World นะครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงมีความคิดยังไงลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วเรามาคุยกันในคอมเมนต์ต่อเนาะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่ส่งทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย